คิดมาอีก2 คะแนนครูให้ไหมก็อาจจะให้ถูกไหมคะก็เป็นไอเดียไงก็ถึงครูบอกว่าถ้าครูอ่านคนแรกปั๊บไว้คะแนนเนี่ยครูทำไม่ได้ต้องอ่านทั้งหมดเลยเดี๋ยวครูบอกครูจะอ่านแล้วก็จะแยกกองชอบมากที่สุดมากปานกลางนะคะประมาณนี้ดีมากมากปานกลางแล้วแต่ครูนะประมาณนี้ช้อยเติมถูกผิดเติมคำสั้นเติมคำยาวเติมคำสั้นประมาณ 4-5 บรรทัดเติมคำยาวเนี่ยมันไม่ใช่ฟรีเดี๋ยวกลุ่มนี้ต่อลงโคตรเก่งกูต้องตั้งสติดีๆแล้วเนี่ยหนูยิ่งคุยยิ่งเบอร์อยู่นะเนี่ยต้องกินยาไอเนี้ยเวียนหัวโรคบ้านหมุนค่ะก็เดี๋ยวท่านผู้เบอร์นะเอาใหม่นะคิดก่อนมันต้องใช้สติบ้างซิกไหวละเติมคำยาวก็จะประมาณ1 หน้าที่ต้องใส่ทฤษฎีเข้ามาแทรกทันไหมคะนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็จะเป็น2 ข้อจะเป็นกรณีศึกษาครูจะให้โจทย์มาประมาณ 7-8 หน้านะคะกรณีศึกษาแต่ใช่ค่ะมี2 ข้อหนึ่งเป็นรายงานรีพอร์ตอีกข้อหนึ่งก็คือที่เราคุยกันที่จะเอาสปาเมื่อวานนี้แต่เพื่อนบางคนบอกไม่ชอบสปาทำเอดีวะคิดอยู่เอาโรงพยาบาลไม่ได้หรอนั้นไปโรงพยาบาลแล้วกันได้ไหมนั้นเปลี่ยนเนาะได้นะเพราะคุณยังไม่ออกนะคะวางระบบโรงพยาบาลเอาเป็นคลินิกแล้วกันโรงพยาบาลจะใหญ่ไปเดี๋ยวหนูเขียนไม่ไหวนะคะเป็นคลินิกอายุรกรรมทั่วไปแล้วกันเนาะหนูก็ใช้บทที่4ได้เลยค่ะโปรเซสขั้นตอนนะคะรายละเอียดยังไม่คิดเลยต้องไปขอดูสัดส่วนคะแนนใช่แต่คนที่แป๊บนึงนะคนที่ทำรายงานจะได้สอบ2 ชั่วโมงครึ่งเขาไม่ได้ต้องทำเคสข้อนึงแล้วถูกทันไหมไม่ทันใช่ไหมคะครูลองเขียนเคสของครูเองครูใช้เวลาประมาณ20 นาทีแต่ครูรู้คำตอบนะแต่จริงๆหนูรู้ไว้หนูรู้เพราะครูให้เคสไปล่วงหน้าทั้ง2 เคสให้เคสไปล่วงหน้าทั้ง2 เคสค่ะคนที่ทำรายงานก็อ่านเคสเดียวเพราะว่าอีกเคสหนึ่งหนูต้องอ่านแล้วแต่อ่านทำรายงานเพราะฉะนั้นหนูจะเขียนแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าหนูเขียนโครงดีๆนะผู้ถึงถามเอาเปเปอร์ไหมก็ถ้าหนูเขียนเล็กๆมาทันไหมคะช็อตโน้ตประเด็นที่จะต่อ
อตายละอ้าวถูกผิดช้อยเติมคำสั้นเติมคำยาวกรณีศึกษาโจทย์ใหญ่อะค่ะเป็นโจทย์ตุ๊กตาน่ารักมากลบด้วยนิเทศนั่นเล่นนะนิเทศเดี๋ยวขอครูขอไปถึงช่วงเย็นนะคะได้อยู่ใช่ไหมคะแต่ไม่ถึงบ่ายสี่เอาไหวไหมโอเคค่ะเดี๋ยวเราเรียนกันเนาะเดี๋ยวเราได้เกือบ20 หลักบทที่4นะคะขออนุญาตนะคะบทที่4นะคะครูเน้นเลยจะเป็นเรื่องของระบบรายได้ค่ะเป็นเรื่องของระบบรายได้ทันไหมคะรายได้จะออกเป็นข้อสอบเติมคำสั้นข้อหนึ่งซึ่งครูถามอยู่แล้วในแชทรูมนะคะไปลองดูนะคะระบบรายได้และลูกหนี้ในกรณีที่เกิดการขายเชื่อแต่ก่อนต้องขอบอกว่าธุรกิจโรงพยาบาลจะเป็นธุรกิจที่ขายสดค่ะทำไมขายสดคะรับเงินเลยจ่ายเงินสดเลยถูกไหมคะแต่เนื่องจากภาวะการเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไปบริษัทประกันเป็นบริษัทที่มีลูกค้าเยอะที่ทำประกันเรื่องสุขภาพเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อลูกค้าใช้สิทธิ์ของประกันก็จะไม่มีการเรื่องของการชำระเงินถูกต้องไหมคะและในตอนนี้กิจการโรงพยาบาลก็อยู่นิ่งๆให้ลูกค้าเข้ามาเนี่ยไม่ได้ละเขาต้องมีการที่ต้องไปเซอร์เวย์ทำ MOU กับบริษัทต่างๆในเรื่องของสวัสดิการพนักงานนะคะเช่นโรงพยาบาล A ไปที่บริษัทกอไก่บอกว่าถ้าพนักงานของบริษัทกอไก่ไม่สบายให้มาใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลนี้โดยไม่ต้องชำระเงินแค่รูดบัตรพนักงานโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นต้องเกิดอะไรขึ้นแล้วคะตอนนี้ลูกหนี้เพราะว่าธุรกิจโรงพยาบาลให้อะไรไปแล้วคะให้บริการแต่เงินสดยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้จึงกล่าวได้ว่าลูกหนี้ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อธุรกิจโรงพยาบาลแต่ธุรกิจโรงพยาบาลบางที่ก็ไม่กล้าใช้คำว่าลูกหนี้การค้ามันดูเหมือนเป็นการค้าเชิงหวังผลกำไรเต็มรูปแบบเรานิยมใช้คำว่าผู้ป่วยเครดิตค่ะผู้ป่วยรู้จักแล้วเนาะความหมายคืออะไรคือคนที่ไม่สบายนะคะเครดิตคืออะไรคะความเป็นหนี้ถูกไหมคะเรานิยมใช้คำว่าผู้ป่วยเครดิตแทนนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเน้นที่เรื่องของรายได้และลูกหนี้นะคะตรงนี้ที่ครูบอกออกข้อสอบย่อยไปคือตรงนี้ค่ะประเภทและลักษณะที่ต้องตอบข้อสอบย่อยให้ได้นะคะเติมคำสั้นประมาณ4 บรรทัดนะคะอันนี้ครูออกเยอะมากเลยค่ะกระบวนการเนี่ยตัวนี้คือหัวใจเลยค่ะกระบวนการนะคะกระบวนการเกิดรายได้นะคะรายได้ครูขอแบ่งประเภทของผู้ป่วยก่อนเนาะรังสรรค์คะผู้ป่วยมีกี่ประเภทคะที่เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลเป็นตัววัดสำคัญเลยค่ะของธุรกิจโรงพยาบาลน้องแหม่มจะช่วยพี่รังสรรค์ก็ได้ค่ะน้องแหม่มไปรักหน้าตลอดเวลาคุณไม่รู้ว่าน้องแหม่มเข้าใจไหมเด็กตลอดเวลาเลยอ่ะเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะเหมือนบาร์บี้เลยค่ะน้องแหม่มบาร์บี้ของครูค่ะ
โอเคค่ะผู้ป่วยแบ่งเป็น2ประเภทนะคะคือผู้ป่วยนอกต่างกันตรงไหนคะน้องยานีโอเคหลอกข้อหนึ่งจำได้มาในแชทรูมคนที่เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลแต่ไม่ได้มีการพักค้างคืนนะคะกับผู้ป่วยนายต้องทำไมแล้วคะพักค้างคืนไฟนอลคือออกตรงนี้ค่ะที่เรียนกันไปเมื่อวานเล็กๆท้ายชั่วโมงนะคะที่ต้องอธิบายถึงกระบวนการของผู้ป่วยในมีกี่กระบวนการคะเมื่อวานนี้5หนูแค่เขียน5กระบวนการครูให้แล้ว 0.25 สมมุตินะคะข้อนี้ครูจะบอกวิธีการเขียนที่ครูอยากได้นะคะครูบอกล่วงหน้าเลยแป๊บนึงนะคะ5กระบวนการถ้าข้อนี้เต็ม15ครูจะต้องให้คะแนนในใจของครูสมมติว่ากระบวนการที่2ครูสำคัญครูอาจจะให้เยอะนิดนึงทันไหมคะมันมีทั้งหมด5กระบวนการถูกไหมคะมี5กระบวนการ1 2 3 4แล้วก็5สมมติว่าข้อนี้เต็ม15นะคะถ้าเกิดว่าทุกกระบวนการเท่ากันหมดครูได้กระบวนการละเท่าไหร่คะน้ำหนักในการเขียนสมมติว่าเท่ากันหมดกระบวนการละ3แต่หนูเชื่อไหมครูก็ไม่เข้าใจเวลาพวกหนูเขียนหนูจะไม่เขียนภาพรวมใหญ่ก่อนหนูเจาะเลยครูถามว่ามีให้อธิบายถึงกระบวนการหนูเขียนคำตอบบรรทัดแรกเลยคือกระบวนการที่1อธิบายไป2หน้ามันเต็ม15ครูให้เต็ม15ไม่ได้ถึงแม้จะเขียนดีแค่ไหนเพราะหนูตอบไม่ครอบคลุมอันนี้ครูพูดถึงเผื่อใครไปเป็นจะสอบ CPA ที่ต้องเขียนเปเปอร์ยักษ์เต็ม40ข้อสอบ CPA นะคะหนูเขียนดีแค่ไหนในโปรเซสที่1แต่มันไม่ครอบคลุมคำตอบไงคะเพราะฉะนั้นวิธีการเขียนข้อสอบประเภทอัตนัยยาวๆนะจะต้องบอกภาพรวมแล้วค่อยเจาะเพราะการมองภาพรวมปั๊บหนูตอบ5กระบวนการครูรู้แล้วว่าหนูรู้ละว่ามันมี5อธิบายที่1เขียนได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นก่อนไม่ต้องลุ่มลึกมากอธิบายพยายามให้ครบทุก5ขั้นตอนนะคะและทีนี้แต่ครูบอกหนูบอกเลยว่าขั้นตอนที่2สำคัญที่สุดคะแนนเยอะที่สุดครูไม่ได้ให้เท่ากัน3นะทันไหมคะบางคนเคยมาบอกครูว่าอาจารย์หนูเขียนไม่ต้อง8หน้าไม่อาจารย์ให้คะแนนแค่นี้หนูเขียนทุกขั้นตอนยกเว้นขั้นตอนที่2ทันไหมคะมันก็เลยทำไมก็เป็นสาเหตุเลยคะที่ทำไมเราเขียนแล้วเราไม่ได้คะแนนโอเคไหมคะหนูบอกครูมาก่อนเลยเขียนไตเติ้ลเลยให้รู้เลยว่ามี5ขั้นตอนเขียนได้1 2 3 4 5ครูให้แล้วขึ้นหน้าใหม่ขั้นตอนที่1ทันไหมคะและวิธีการเขียนอัตนัยยาวไม่ควรเขียนปื้ดขั้นที่1ต้องตอบตรงกลางบรรทัดขั้นตอนที่2ครูจะไม่เห็นควรจะทำไมคะบอกครูนิดนึงขึ้นหน้าใหม่หรือเป็นบรรทัดที่ครูเห็นภาพว่าหนูกำลังจะขึ้นเรื่องใหม่เด็กบางคนเขียนมีพารากราฟเดียวค่ะแต่เขียน5ขั้นตอนครูต้องมานั่งไล่พอนั่งไล่เสร็จปั๊บอารมณ์เริ่มทำไมละมองบนแล้วค่ะประมาณนั้นนะคะเสาเล่นพยายามอ่านอยู่แล้วค่ะนะครูใช้เวลาการตรวจประมาณ2 เดือนชอบอ่านนะคะเด็กก็จะบอกเขียนอะไรเด็กพูดถึงเด็กป.ตรีนะคะครูให้หนูวางระบบโรงพยาบาลใช่ไหมข้อสอบป.ตรีก็มีค่ะให้โจทย์เคสมาประมาณ 4-5 หน้าน้องป.ตรีตอบน่ารักมากคุณเจ้าของกิจการชื่อคุณบารีให้มาถามท่านจะขอเปิดธุรกิจนะคะเรื่องความสวยความงามบวกกับนวดเพื่อสุขภาพเด็กของครูคนหนึ่งเขียนลายบรรทัดอยู่ประมาณ4 บรรทัดแต่คุณจำไอเดียแค่ได้ว่าผมแนะนำคุณบารีให้ไปปรึกษาท่านอาจารย์จันจ้าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะให้คะแนนดีไหมวะทุกอย่างมองโลกแง่ดีค่ะมันถูกไหมเด็กตอบถูกไหมทุกอย่างมองโลกแป๊บนึงนะหนูจะไม่ได้เรียนวิชาสอบบัญชีวิชาสอบบัญชีจะเรียนเรื่องของจรรยาบรรณผู้สอบมันมีข้อหนึ่งที่บอกว่าถ้าท่านไม่มีความรู้ห้ามรับงานครูให้คะแนนความมีคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณของผู้สอบล้วนๆไม่มีคะแนนอะไรนะทฤษฎีเรื่องของครูเลยค่ะครูต้องไม่ให้คะแนนครูพยายามหาจุดให้เด็กไงรูปตัดใจให้ว่าเดี๋ยววันนี้มีจรรยาบรรณเมื่อไม่มีความรู้แสดงรับงานไม่ได้ทันไหมโอเคเนาะแต่กลุ่มนี้ไม่มีนะคะไม่มีนะ
อุ๊ยถ้าหนูอ่านแล้วเด็กจะเขียนอะไรแปลกๆบางคนก็เขียนกลอนเกินนะอ่านเพื่อหายไปหมดเลยโอ้ความรู้ไม่มีนะคะครูอ่านข้อมูลของเด็กทุกบรรทัดจริงๆไม่ได้อ่านแค่ว่าตอบชัดแล้วครูฟันเพิ่มให้ไม่บางทีเด็กเขาจะมีเหตุผลขอยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะไม่ทราบเล่าให้กลุ่มนี้ฟังตอนประถมนิเทศหรือยังเนาะตอนหนูเรียนบัญชีชั้นกลางหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยวจะเรียนน่าจะสอบส่วนของไฟนอลหนูรู้จักที่ดินละจะมีบัญชีหนึ่งที่เรียกว่าบัญชีส่วนปรับปรุงที่ดินเดี๋ยวจะเจอในบทที่ 9มันชื่อบัญชีเลยค่ะส่วนปรับปรุงที่ดินเดบิตส่วนปรับปรุงที่ดินซึ่งบัญชีเบื้องต้นไม่เจอถูกไหมคะบัญชีนี้คืออะไรคือสินทรัพย์ที่ติดกับที่ดินแต่เดบิตที่ดินไม่ได้เพราะมันมีอายุการให้ประโยชน์จำกัดเช่นถนนหรือเดบิตที่ดินไม่ได้เพราะถนนมีวันอะไรคะวันหมดอายุวันที่มันเสื่อมมันพังต้องทำถนนใหม่ทันไหมคะเพราะฉะนั้นหนูจะเดบิตถนนชื่อก็ไม่เพราะเหมือนเดบิตปากกาทันไหมปากกาจะเดบิตอะไรคะวัสดุสำนักงานถนนก็จะเดบิตส่วนปรับปรุงที่ดินส่วนหย่อมก็เป็นบัญชีส่วนปรับปรุงที่ดินรั้วก็เป็นบัญชีส่วนปรับปรุงที่ดินทันไหมคะถ้าเราทำรั้วจ่ายเงินไป200,000ต้องเดบิตส่วนปรับปรุงที่ดินครูก็ถามเด็กกลุ่มซ่อมครูสอนคนเดียวชอบมากให้คะแนนได้ตามอัธยาศัยไม่ต้องไปตัดเกรดร่วมกับอาจารย์ท่านอื่นนะคะตัดได้คนเดียวได้สอนกลุ่มซ่อมต้องการจะช่วยเด็กไม่ถามไอเดียมั่งเยอะๆเด็กเรียนจะจำไม่ค่อยได้ก็ถามสั้นๆให้ฟันธงคำตอบในการเลือก 50% ด้วยป๊อปของการถูกครูถามเด็กว่ากิจการนะคะก็จำชื่อบริษัทไม่ได้ละได้จัดทำจ่ายค่าทำปักป้ายค่าปักป้ายถ้าปักป้ายก็คือป้ายที่บอกทางว่าไปหอประชุมไปอาคารหนึ่งไปโรงอาหารเป็นบัญชีอะไรเพราะอะไรระหว่างให้ช้อยที่นะกลัวเด็กมันไม่ผ่านระหว่างบัญชีที่ดินกับส่วนปรับปรุงที่ดินหนูตอบครูว่าบัญชีอะไรคะเพราะคอนเซ็ปต์ที่หนูให้ครูเพราะต้องเหตุผลด้วยเพราะมันมีประโยชน์มันติดกับที่ดินแต่ที่ประโยชน์ของมันทำไมคะจำกัดถูกไหมคะป้ายมีวันพังถูกไหมเด็กคนนึงตอบว่าเป็นบัญชีที่ดินแต่ครูยังไม่ให้คำศูนย์นะอ่านเหตุผลเด็กชอบอ่านเด็กคนนี้ครูประทับใจวันนี้ขนาดสอนมา20 ปีแล้วเจอเด็กคนนี้ประมาณ17 ปีได้ประทับใจจนถึงทุกวันนี้เลยเขาตอบครูว่าเป็นบัญชีที่ดินเพราะค่าปักป้ายบริษัทของผมทำจากวัสดุไทเทเนียมรีนัมดิซึมที่ผลิตจากดาวอังคารแป๊บนึงมีเสาลากลงไปเขียนด้วยบอกเลยนะคะ50,000 ฟีตใช้ฟีตเองก็เหมือนวิศวะถูกไหมคะที่ตึกของญี่ปุ่นที่ตั้งตึกสูงต้องมีเสาเข็มลงลึกมากกว่าปกติเพื่อป้องกันเรื่องของอะไรคะแผ่นดินไหวเขาก็เขียนว่าลงไปใต้เส้นศูนย์สูตรโลก 50,000 ฟีตแผ่นดินไหวป้ายของผมก็ไม่เป็นอะไรนะคะฟ้าผ่ามาก็ป้องกันมีแรงต้านทานกลับไปด้วยค่าโอห์มค่าอะไรของมันไม่รู้นะคะเอาประมาณสินะคะแล้วก็คือเขียนอะไรคือขอครูพูดจริงๆนะเด็กคนนี้เป็นคนที่เข้าใจคอนเซ็ปต์มากที่สุดที่เขาตอบที่ดินได้เพราะเขารู้ว่ามันทำไมคะไม่มีอายุการให้ประโยชน์น้ำท่วมก็ไม่เป็นอะไรฟ้าผ่าก็สุดแล้วไม่เป็นอะไรหมดเลยมันยังคงอยู่คนต้องให้นะไม่ได้แน่มันยังตอบไม่ถูกต้องตามกาลเวลาถ้ายุบไปอีก2,000 ปีข้างหน้าคำตอบอย่างนี้อาจจะถูกต้องคุณให้เต็มไม่ได้ด้วยเงื่อนไขของความถูกต้องตามกาลเวลาทันไหมคะมันมีเงื่อนของเวลากำหนดอยู่นี่แหละค่ะคนถึงชอบอ่านไอเดียให้ไหมไม่ศูนย์นะให้จากคอนเซ็ปต์ที่เขาเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นครูจึงบอกว่าคุณตอบมันเถอะครูอ่านหมดแหละนะคะจะพยายามหาจุดให้นะคะครูเคยสอนบัญชีเบื้องต้นปรับปรุงวัสดุสำนักงานเดบิตอะไรคะตอนสิ้นงวดน่ะจำได้ไหมวัสดุสำนักงานใช้ไปเครดิตวัสดุสำนักงานเด็กe-learningนี่แหละครูเคยไปสอนบัญชีหนึ่งอยู่ช่วงหนึ่งไม่มั่นใจขอถูกครึ่งหนึ่งเดบิตสำนักงานเครดิตวัสดุสำนักงานไม่มั่นใจว่าใช้ไปอยู่ฝั่งไหนทันไหมคะทันนะคือละไก่ครูเติมข้างบนให้ด้วยลายมือเด็ก
ใช้โทษใช้ไปว่าหนูเขียนมาเถอะคุณเติมให้มันดูดีขึ้นโอเคไหมคะทำไมต้องเติมเพราะว่าเปเปอร์ครูต้องส่งค่ะต้องส่งว่าที่เราให้10ให้8เนี่ยมันมีพอยต์อะไรบ้างสมควรไหมถ้าหนูไม่เขียนเลยเนี่ยครูจะให้2มันก็ไม่ได้เพราะมันไม่มีอะไรในน้ำหมึกเขียนมาเถอะเดี๋ยวครูจะขีดของครูปั๊บเหงาลบโอ้ชิ้นมากเลยครูว่าไปนะหลอกกรรมการนะคะแล้วก็ให้คะแนนเลยโอเคเนาะอันนี้มี5กระบวนการเขียนเลยนะคะตอนสอบนะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มบทเรียนกันดีกว่านะคะประเภทและลักษณะของรายได้นะคะในการแบ่งประเภทหรือลักษณะของรายได้ก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ที่เราจะใช้นะคะว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไรอันนี้ครูแบ่งตามอะไรคะอันนี้เติมคำสั้นแล้วค่ะแบ่งตามอะไรคะลักษณะอะไรคะการดำเนินงานการดำเนินงานที่หนูเรียนในบัญชีเบื้องต้นนะคะก็จะแบ่งออกเป็นกิจกรรมหลักกับอะไรคะกิจกรรมหลักกับกิจกรรมรองกิจกรรมหลักก็ขึ้นอยู่กับว่าหนูทำธุรกิจอะไรนะคะยกตัวอย่างเช่นผู้เปิดร้านถ่ายรูปค่ะ Photoshop นะคะกิจกรรมหลักของครูคืออะไรคะรังสรรค์ถ่ายรูปกับกดครูป้ารังสรรค์นะถ่ายรูปแสดงว่าถ้าหนูไปดูโครงสร้างรายได้แล้วรายได้จากการถ่ายรูปต้องมีเป็นจำนวนมากเพราะมันเป็นอะไรคะกิจกรรมหลักกิจกรรมรองอาจมีได้ไหมได้แก่อะไรบ้างนะน้องหมูค่ะคุณจำได้แล้วนะหมูค่ะคุณเป็นการถ่ายรูปรังสรรค์ตอบหลักเลยอย่าไปแยกเขาไม่เอาหมูขายกรอบรูปถ้าสมมติว่าจากการถ่ายกรอบรูปน้ำหนักเท่ากับการถ่ายรูปเพราะข้อมูลเกี่ยวข้องกับการถ่ายรูปถูกไหมคะก็ต้องมีกรอบนี่ครูขอเป็นหลักได้ไหมหมูได้ไหมก็ได้ขอบคุณค่ะนะคะก็ได้อะไรนะได้ไหมจะมีเคาน์เตอร์เชลมีฐานมีก้อนกระดุมฐานกระดุมมีแบตเลยขาดอันนั้นถือเป็นรายได้อะไรคะรายได้รองถูกไหมคะครูกลับมาที่ธุรกิจโรงพยาบาลรายได้หลักคิดว่าอะไรคะค่ารักษาพยาบาลก็เปิดโรงพยาบาลถูกไหมคะถ้าเกิดว่าแต่แป๊บนึงนะถ้าหนูไปดูงบการเงินของโรงพยาบาลคือตลาดหลักทรัพย์รายได้ตัวหนึ่งน่ากลัวมากคือรายได้ค่าเช่าน้ำหนักเท่ากับค่ารักษาเลยพระเจ้านะคะโดยตามหลักแล้วรายได้หลักมันต้องมีเป็นจำนวนมากประมาณ 70% ของโครงสร้างรายได้นะคะตรงนี้ทันไหมคะไม่ควรค่ะถ้าเราใช้ชื่อคำว่าโรงพยาบาลอยู่เหตุผลที่มันมีเยอะเพราะอะไรคะเพราะกลุ่มธุรกิจโรงพยาบาลเขานำเงินเนี่ยส่วนไปลงทุนในอสังหาทำให้มีช่วงนึงที่อสังหามันอะไรคะฟองสบู่แตกโรงพยาบาลไหนที่จึงต้องสุดลงตามกันกับตอนนี้โรงพยาบาลภาคเอกชนเนี่ยถ้าหนูดูโซนทำเหมือนเซ็นทรัลเลยค่ะโซนหนึ่งโรงพยาบาลอีกโซนหนึ่งช้อปปิ้งนะช้อปปิ้งก็ให้ค่าเช่าเลยค่ะเช่าที่เป็นอะไรนะพื้นที่หรือเราไปดูมันจะเหมือนไม่เหมือนไปโรงพยาบาลนะคะค่าเช่าจะเยอะมากถ้าถามครูจริงๆไม่ควรนะคะเพราะฉะนั้นในการที่ถ้าเป็นผู้สอบ CPA ต้องในการรับรองงบก็ต้องเขียนเหตุผลดีๆนะคะเพราะมันยังผิดลักษณะอยู่ร้านถ่ายรูปตอนรู้ถามจริงๆเถอะรายได้จากถ่ายรูปเยอะไหมถามจริงๆไม่เยอะเพราะอะไรคะเด็กเจนใหม่นี่ทำไมคะถ่ายเองจากกล้องมือถือแถมแต่งซุ้งซิ่งได้อีกใช่ไหมคะไม่ต้องไปที่ร้านเหมือนรุ่นเราคุณใช้ว่าครูนะคนเดียวนะคะถ้ารุ่นครูเนี่ยไม่ได้ต้องไปที่ร้านถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะตอนนี้ร้านถ่ายรูปเนี่ยมันมีบางส่วนที่จะมีเขาไปซื้อเอกสารมาถ้าดูสังเกตจะรับถ่ายเอกสารแทบตกใจไปขอแอบดูงบของเขาเล็กๆรายได้จากการเอกสารสูงกว่ารายได้จากการรับถ่ายรูปก็เลยต้องแนะนำเขาว่าเปลี่ยนชื่อร้านเถอะเป็นร้านถ่ายเอกสารเถอะนะคะ
นี้ก็คือต้องดูนะโอเคอันนี้รายได้หนูบอกครูแล้วที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลมันชัดเจนนะคะน้องตำรวจครูมาแล้วโอเคค่ะต่อมาค่ะรายได้ที่ไม่เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลอันนี้นะคะแป๊บนึงนะคะฟังคุณให้เข้าใจนะฟังคุณพูดดีๆถ้าหนูแสดงหน้างบการเงินตามมาตรฐานต้องมีแค่2 อันเท่านั้นคือรายได้หลักกับรายได้รองคือ2ตัวนี้เป็นหลักกับตัวนี้เป็นรองทันไหมคะเหมือนที่พี่หมูบอกร้านถ่ายรูปกับขายกรอบรูปทันไหมเราเปิดร้านถ่ายรูปอาจจะเป็นรายได้ที่เกี่ยวกับการถ่ายรูปอันนี้ไม่เกี่ยวแต่มีความสำคัญเทียบเท่าทันไหมคะอันนี้อื่นๆเลยเช่นอะไรคะที่ให้หนูเห็นภาพเก่งจังเลยค่ะเช่นดอกเบี้ยเราหนูต้องเพิ่มคะแนนให้แล้วมีอีกไหมคะอะไรได้แป๊บนึงวิคุณไม่ทันฟังเอาใหม่ค้าขายเลยนะโอเคค่ะขายเศษซากโอเคนะคะแต่เนื่องจากครูแบบให้หนูเห็นภาพ3 อันนี้ครูใช้ในเชิงการบริหารทันไหมคะข้อมูลเชิงบริหารต้องรู้ลึกมากไปกว่านั้นตัวนี้ฟังครูพูดทันนะยกตัวอย่างเช่นหอการค้ารายได้หลักน่าจะเป็นอะไรคะค่าเรียนแต่ตอนนี้เรากำลังจะต้องการมุ่งสู่ความเป็นเริ่มทางด้านงานวิจัยเราไปบิดงานวิจัยมา800 ล้านแสดงว่าคือถามว่ามันเกี่ยวข้องกับความเป็นวิชาการไหมเกี่ยวถูกไหมคะจะเป็นรองได้ไหมจะเป็นตัวนี้เลยได้ไหมมันก็ไม่ใช่ก็จะจัดมันอยู่ตรงนี้ทันไหมคะเหมือนที่หมูพูดสักครู่นี้อันครูย้ำนะหน้างบห้ามมี3 อันหน้างบต้องมีหลักกับอะไรคะรองนะคะครูกลับมาที่โรงพยาบาลใหม่ที่น้องวี่ถามรายได้ค่าเช่ามันก็จะเป็นส่วนตรงนี้ค่ะที่ไม่เกี่ยวกับการรักษาแต่มีความสำคัญเทียบเท่าทันไหมคะครูย้ำนะอีกรอบหนึ่งเพราะถ้าหนูไปเรียนวิชาอื่นแล้วมันจะไม่เหมือนกับของครูเพราะครูบอกว่ามันเป็นธุรกิจอะไรคะเฉพาะทันไหมถ้าธุรกิจตามมาตรฐานแล้วที่หน้างบก็มีกี่ประเภทเท่านั้น2 ประเภทโดยเอายอด2 ตัวนี้บวกกันทันไหมคะดอกเบี้ยรับนี่ขอโทษทีนะหลุดโลกเลยค่ะรายได้2 ตัวนี้80,000 ล้านตัวนี้แค่ 4,000 บาททันไหมคะยอดมันจะแตกต่างกันมากโอเคอันที่1นะแบ่งตามอะไรทวนลักษณะการดำเนินงานอันที่2ค่ะแบ่งตามอะไรคะครูขอไปไกลเลยค่ะไม่ไกลค่ะนะคะถัดไปพูดโซเวอร์รายได้ที่ไม่เกี่ยวกับอะไรคะโทษทีไม่ใช่นี่มันคงให้อันเดียวหรอที่แบ่งตามแหล่งที่มามีไหมคะอีกชุดไหนมาเนาะในตามแหล่งที่มาไม่มีหรอคะขอโทษทีนั้นจดเพิ่มอันนี้แบ่งตามจากการดำเนินงานนะคะประเภทแบ่งออกเป็นตามเกณฑ์นะคะตามเกณฑ์ที่1ค่ะขอโทษทีอันนั้นครูไปพูดในบทที่3ขอโทษคุณหาไม่เจอครูไม่ได้สอนบทที่3ถูกไหมคะครูกับขอโทษนะกับบทที่3นะประเภทของครูคือตั้งใจนะคะการที่เราจะแบ่งประเภทเนี่ยเราต้องดูอะไรเป็นหลักคะฟังครูพูดทันนะไม่ใช่นี่เอาใหม่ครูอาจจะพูดไม่เก่งครูจะแบ่งเป็นกี่ประเภทครูต้องดูเกณฑ์ที่ครูใช้เช่นครูแบ่งห้องนี้โดยครูใช้เกณฑ์เพศครูจะแบ่งได้กี่เพศคะ3ได้ไหมตอนนี้3 คนเขาเปิดแล้วเนาะครูเปิดโอเพนด้วย1ชายหญิง3อื่นๆทันไหมถ้าครูแบ่งห้องนี้ตามเกณฑ์น้ำหนักเกิน160ถึง30ถึงนี้ทันไหมคะก็จะมีทั้งหมด5 ประเภทฟังครูพูดที่มันอธิบายแบบนี้เข้าใจนะครูจะแบ่งว่ามันมีกี่ประเภทขึ้นอยู่กับว่าครูจะใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งถ้าครูแบ่งเกณฑ์ห้องนี้โดยดูจากเผ่าพันธุ์
เป็นชาติไทยชาติลาวชาติเขมรก็จะแบ่งได้เป็นแค่ประเภทเดียวเพราะทุกคนนี้คือไทยหมดนะคะเพราะฉะนั้นเกณฑ์ที่ครูใช้เกณฑ์ที่1